รั้งหนึ่งพระพุทธเจ้าประทับอยู่ที่พระราชอุทยานอัมพวันของพระเจ้ามัคคะเทวราชใกล้กรุงมิถิลาวันหนึ่งในเวลาเย็นพระองค์เสด็จไปยังอุทยานนั้นพร้อมพระภิกษุจำนวนมากเมื่อทอดพระเนตรเห็นสถานที่แห่งหนึ่งที่ร่มรื่นงดงามพระองค์ทรงแย้มพระโอษฐ์คือยิ้มเล็กน้อยพระอานนท์จึงกราบทูลถามว่าเหตุใดพระองค์จึงทรงแย้มพระโอษฐ์พระพุทธเจ้าตรัสว่าสถานที่แห่งนี้พระองค์เคยอาศัยอยู่ในอดีตชาติเมื่อครั้งเสวยพระชาติเป็นพระเจ้ามัคคะเทวราชและเคยบำเพ็ญฌานอยู่ที่นี่เมื่อภิกษุทั้งหลายกราบทูลขอให้ทรงเล่าเรื่องในอดีตพระองค์จึงทรงเล่าเรื่องดังนี้ในอดีตการณกรุงมิถิลาแคว้นวิเทหะมีพระราชาพระนามว่าพระเจ้ามัคคะเทวราชพระองค์ครองราชสมบัติจนพระชนมายุ 84,000 ปีในสมัยนั้นเป็นยุคที่มนุษย์มีอายุยืนยาวมากนะคะพระเจ้ามัคคะเทวราชตรัสกับเจ้าพนักงานตัดผมว่าเมื่อใดเห็นผมงอกบนศีรษะเราจงบอกเราจนเวลาต่อมาเจ้าพนักงานเห็นผมงอกจึงกราบทูลพระองค์รับสั่งให้ถอนผมงอกนั้นมาวางบนพระหัตถ์เมื่อทอดพระเนตรเห็นผมงอกก็ทรงพิจารณาเห็นความแก่และความตายว่าใกล้เข้ามาแล้วเปรียบเสมือนเทวทูตมาเตือนพระองค์จึงตัดสินพระทัยออกบวชก่อนออกบวชได้ตรัสกับพระราชโอรสว่าผมงอกนี้นำความหนุ่มไปเสียแล้วเป็นสัญญาณแห่งความแก่ถึงเวลาที่พ่อจะบวชแล้วส่งมอบราชสมบัติให้พระโอรสพร้อมกำชับว่าเมื่อเห็นผมงอกเช่นเดียวกันก็ให้สละราชสมบัติออกบวชเหมือนกันจากนั้นพระองค์เสด็จออกผนวดเป็นฤาษีบำเพ็ญพรหมวิหาร4จนสิ้นพระชนแล้วไปบังเกิดในพรหมโลกพระราชโอรสก็ทำตามเช่นเดียวกันกษัตริย์ในราชวงศ์นี้เมื่อเห็นผมงอกก็จะสละราชสมบัติออกบวชทำเช่นนี้สืบต่อกันมารวมแล้ว 84,000 พระองค์ล้วนได้ไปเกิดในพรหมโลกพระเจ้ามัคคะเทวราชที่อยู่ในพรหมโลกทรงตรวจดูราชวงศ์ของตนเห็นว่าธรรมเนียมการออกบวชของวงศ์กำลังจะสิ้นสุดลงจึงตั้งพระทัยว่าเราจะกลับไปสืบต่อวงของเราแล้วจึงจุติจากพรหมโลกมาเกิดในพระครรภ์พระอัครมเหสีแห่งกรุงมิถิลาเมื่อประสูติได้รับพระนามว่าพระเนมิกุมารพระเนมิกุมารทรงมีพระอัธยาศัยดีงามตั้งแต่เยาว์วัยจนกระทั่งเจริญวัยขึ้นทรงรักษาศีลและถืออุโบสถเป็นประจำจนเมื่อพระราชบิดาของพระเนมิกุมารเห็นผมงอกก็ออกบวชตามธรรมเนียมพระเนมิกุมารจึงขึ้นครองราชย์เป็นพระเจ้าเนมิราชพระองค์ทรงเป็นกษัตริย์ผู้มีทานบารมีสูงมากสร้างโรงทาน5แห่งแจกทานวันละ 500,000 กหาปณะรักษาศีล5เป็นนิจถืออุโบสถทุกกึ่งเดือนสั่งสอนประชาชนให้ทำบุญเตือนให้เกรงกลัวบาปและนรกบ้านเมืองร่มเย็นเป็นสุขประชาชนจึงตั้งอยู่ในความดีจนเมื่อสิ้นชีวิตก็ไปเกิดในเทวโลกจนกล่าวกันว่าเทวโลกแน่นไปด้วยผู้มีบุญส่วนนรกเหมือนว่างเปล่าเหล่าเทวดาทั้งหลายต่างกล่าวสรรเสริญพระเจ้าเนมิราชในธรรมสภาเพราะตอนเป็นมนุษย์ได้พระเนมิราชสั่งสอนให้อยู่ในธรรมวันหนึ่งในวันอุโบสถขึ้น15 ค่ำพระเนมิราชทรงสมาทานอุโบสถศีลแล้วเกิดพระราชดำริขึ้นว่าเราบริจาคทานมากมายและก็รักษาศีลเคร่งครัดระหว่างทานกับการประพฤติพรหมจรรย์ปฏิบัติธรรมอย่างไหนมีอานิสงส์มากกว่ากันหนอพระองค์ทรงคุ้นคิดอยู่แต่ไม่สามารถตัดสินความสงสัยนี้ได้และความสงสัยนี้ร้อนไปถึงท้าวสักกะเทวราชหรือพระอินทร์ที่ทำให้อาสนะของพระองค์แข็งกระด้างและร้อนผิดปกติขึ้นมาท้าวสักกะเทวราชจึงพิจารณาดูเหตุก็ทรงทราบว่าพระเจ้าเนมิราชกำลังมีความสงสัยในเรื่องบุญกุศลจึงจะเสด็จลงมาเพื่อคลายความสงสัยจากนั้นท้าวสักกะเทวราชก็มาปรากฏกายในห้องบรรทมของพระเจ้าเนมิราชรัศมีแห่งเทพแผ่สว่างไปทั่วพระเนมิราชก็ตกใจถามว่าท่านเป็นใครรัศมีเช่นนี้ข้าไม่เคยเห็นมาก่อนท้าวสักกะเทวราชก็ตรัสว่าเราคือท้าวสักกะเทวราชจะมาคลายความสงสัยของท่านพระเนมิราชเลยถามว่าข้าพเจ้าสงสัยว่าระหว่างทานกับการปฏิบัติธรรมอย่างไหนมีอานิสงส์มากกว่ากันท้าวสักกะเทวราชตรัสสรรเสริญว่าดูก่อนมหาราชการประพฤติพรหมจรรย์มีผลมากกว่าทาน100 เท่าพันเท่าแสนเท่าท้าวสักกะเทวราช
จึงยกตัวอย่างพระราชาในอดีตหลายพระองค์ เช่น พระเจ้าทุทีปราช พระเจ้าสาครราช และอีกหลายพระองค์ พระราชาเหล่านี้ล้วนบริจาคมหาทานมากมาย แต่เมื่อสิ้นพระชนแล้วก็ไปเกิดเพียงในสวรรค์ชั้นกามาวจร ยังไม่สามารถก้าวพ้นไปสู่พรหมโลกได้ จึงยังไม่ใช่ความหลุดพ้นอย่างแท้จริงท้าวสักกะเทวราชยกตัวอย่างฤาษี11 ตนฤาษีเหล่านี้บำเพ็ญตบะรักษาศีลฝึกสมาธิจนถึงสมาบัติ8ด้วยพรหมจรรย์อันบริสุทธิ์นี้จึงก้าวล่วงกามภพไปเกิดในพรหมโลกได้ท้าวสักกะเทวราชจึงสรุปว่าทานมีอานิสงส์มากแต่พรหมจรรย์คือศีลสมาธิปัญญามีอานิสงส์สูงกว่าเพราะสามารถพาให้พ้นจากกามภพได้อย่างไรก็ตามมหาบุรุษไม่ควรละทิ้งอย่างใดอย่างหนึ่งควรทำทั้งสองอย่างให้ทานรักษาศีลฝึกจิตให้มั่นคงไม่ประมาทในความดีแล้วท้าวสักกะเทวราชก็เสด็จกลับสู่เทวโลกท้าวสักกะเทวราชเมื่อทรงกลับไปยังเทวโลกก็ไปปรากฏยังเทวสภาเหล่าเทพจึงทูลถามว่าข้าแต่มหาราชพระองค์เสด็จหายไปที่ใดมาท้าวสักกะเทวราชตรัสตอบว่าพระเจ้าเนมิราชแห่งกรุงมิถิลาเกิดความสงสัยเรื่องธรรมเราจึงไปช่วยไขปัญหาให้พระองค์จากนั้นท้าวสักกะจึงกล่าวสรรเสริญพระเนมิราชต่อหน้าเทพทั้งหลายเมื่อเหล่าเทพได้ฟังคุณของพระเจ้าเนมิราชก็เกิดความเลื่อมใสอย่างมากจึงทูลขอท้าวสักกะเทวราชให้เชิญเสด็จพระเจ้าเนมิราชมาที่นี่เถิดพวกเราอยากเข้าเฝ้าท้าวสักกะเทวราชจึงมีบัญชาแก่มาตาลีเทพสารถีว่าจงนำราชรถทิพย์ไปยังกรุงมิถิลาเชิญพระเจ้าเนมิราชแล้วนำเสด็จมายังเทวสภาแห่งนี้เทพมาตาลีก็รับบัญชาและขับราชรถลงไปค่ะขณะนั้นพระเจ้าเนมิราชกำลังรักษาอุโบสถศีลในวันเพ็ญทรงพิจารณาศีลอยู่ทันใดนั้นรถทิพย์ก็ปรากฏบนท้องฟ้าสว่างไสวราวกับพระจันทร์อีกดวงหนึ่งชาวเมืองที่กำลังนั่งสนทนากันอยู่หน้าบ้านต่างพูดกันว่าวันนี้พระจันทร์ขึ้น2 ดวงหรืออย่างไรต่อมาจึงรู้ว่าไม่ใช่พระจันทร์แต่เป็นราชรถทิพย์ทุกคนจึงตื่นเต้นและกล่าวกันว่ารถทิพย์นี้คงมาเพื่อพระราชาของเราเป็นแน่เพราะพระองค์เป็นธรรมราชามาตาลีเทพสารถีขับรถมาถึงหน้าพระตำหนักแล้วทูลเชิญว่าเทวดาชาวดาวดึงส์พร้อมพระอินทร์ใครจะเข้าเฝ้าพระองค์ขอเชิญเสด็จขึ้นรถพระเจ้าเนมิราชทรงคิดว่าเรายังไม่เคยเห็นเทวโลกคราวนี้จะได้เห็นแล้วก่อนเสด็จพระองค์ตรัสกับประชาชนว่าเราจะไปไม่นานท่านทั้งหลายอย่าประมาทจงทำบุญให้ทานและรักษาศีลเถิดแล้วจึงเสด็จขึ้นราชรถทิพย์ไปเมื่อรถทิพย์ลอยขึ้นสู่ท้องฟ้ามาตาลีทูลถามว่าข้าแต่พระราชาผู้ประเสริฐมีทาง2 สายทางหนึ่งไปยังที่อยู่ของผู้ทำบาปอีกทางหนึ่งไปยังที่อยู่ของผู้ทำบุญจะโปรดให้ข้าพระองค์นำเสด็จไปทางใดก่อนพระเจ้าเนมิราชตรัสว่าเรายังไม่เคยเห็นทั้ง2 แห่งจงพาเราไปทั้ง2 ทางเถิดมาตาลีจึงทูลว่าไม่อาจไปพร้อมกันได้ขอพระองค์เลือกว่าจะเสด็จไปทางใดก่อนพระเนมิราชคิดว่าไหนๆพระองค์ก็ต้องเสด็จไปสวรรค์อยู่แล้วก็ขอไปดูนรกก่อนแล้วกันจึงบอกมาตาลีเทพสารถีว่างั้นไปนรกก่อนก็แล้วกันท่านมาตาลีก็ขับราชรถทิพย์พาพระเนมิราชไปยังนรกแดนของคนบาปมาตาลีจึงพารถไปยังแดนนรกแดนแรกพระเนมิราชทอดพระเนตรเห็นแม่น้ำเวตรณีแม่น้ำนี้เป็นน้ำร้อนจัดแสบเผ็ดเดือดพล่านเหมือนเปลวไฟบริเวณนั้นมีนายนิรยาบาลผู้คุมสัตว์นรกถืออาวุธที่ลุกเป็นไฟคอยฟันแทงและโบยตีสัตว์นรกเมื่อทนไม่ไหวก็ถูกผลักตกลงในแม่น้ำเวตรณีเหลาเหล็กแดงฉานตั้งอยู่ด้านล่างบางครั้งนายนิรยาบาลใช้เบ็ดเหล็กร้อนแดงเกี่ยวร่างขึ้นมาลากไปบนพื้นเหล็กที่ร้อนแดงแล้วกรอกก้อนไฟเหล็กเข้าปากเสียงร้องโหยหวนดังสะเทือนนรกพระเจ้าเนมิราชเห็นภาพเหล่านั้นก็ทรงสะดุ้งและเกิดความกลัวจึงตรัสถามมาตาลีว่าสัตว์เหล่านี้ทำบาปอะไรไว้จึงต้องมาทนทุกข์เช่นนี้
มาตาลีจึงทูลตอบว่าสัตว์เหล่านี้ขณะยังเป็นมนุษย์เป็นผู้มีกำลังมีอำนาจแต่ใช้กำลังนั้นเบียดเบียนผู้อื่นดูหมิ่นด่าทอกดขี่ผู้ที่อ่อนแอกว่าจึงต้องมารับกรรมเช่นนี้แล้วมาตาลีก็ขับรถต่อไปเบื้องหน้าแดนที่สองพระเนมิราชทรงเห็นภาพใหม่ที่น่ากลัวยิ่งกว่าเดิมมีฝูงสัตว์ร้ายเช่นสุนัขสีแดงสีด่างสีขาวดำเหลืองฝูงแร้งฝูงกากำลังลุมกินสัตว์นรกอย่างโหดร้ายพระราชาทรงสะดุ้งกลัวแล้วตรัสถามมาตาลีว่าสัตว์เหล่านี้ทำบาปอะไรไว้จึงต้องถูกสุนัขแร้งกาเคี้ยวกินเช่นนี้มาตาลีทูลตอบว่าสัตว์เหล่านี้เมื่อยังเป็นมนุษย์เป็นคนตระหนี่ไม่ให้ทานใจคับแคบเห็นแก่ตัวบางคนถึงกับข้ามผู้อื่นไม่ให้ทำบุญด่าว่าหรือดูหมิ่นสมณพราหมณ์จึงต้องมารับกรรมเช่นนี้มาตาลีก็ขับราชรถต่อไปเบื้องหน้าแดนที่3พระเจ้าเนมิราชเห็นสัตว์นรกมีร่างกายลุกโพลงเดินเหยียบแผ่นดินเหล็กและนายนิรยบาลโบยด้วยท่อนเหล็กแดงจึงตรัสถามว่าสัตว์เหล่านี้ทำบาปอะไรไว้จึงต้องมาทนทุกข์ทรมานเช่นนี้มาตาลีตอบว่าสัตว์เหล่านี้เมื่อยังเป็นมนุษย์เบียดเบียนด่ากระทบชายหญิงผู้มีกุศลธรรมจึงต้องมารับกรรมเช่นนี้แล้วมาตาลีก็ขับรถต่อไปเบื้องหน้าแดนที่4นรกหลุมถ่านเพลิงพระเจ้าเนมิราชเห็นสัตว์นรกถูกนายนิรยบาลใช้หอกดาบและอาวุธที่ลุกเป็นไฟทิ่มแทงแล้วต้อนให้ตกลงไปในหลุมถ่านเพลิงสัตว์นรกจมอยู่ในหลุมไฟเพียงเอวแต่นายนิรยบาลยังใช้กระเช้าเหล็กตักถ่านไฟร้อนแดงโปรยลงบนศีรษะสัตว์นรกทนความร้อนไม่ไหวร้องไห้กรีดร้องร่างกายถูกไฟไหม้ทั่วทั้งตัวพระเจ้าเนมิราชทอดพระเนตรแล้วเกิดความกลัวจึงตรัสถามว่าสัตว์เหล่านี้ทำบาปอะไรไว้จึงต้องมาทุกข์ทรมานในหลุมไฟเช่นนี้มาตาลีตอบว่าสัตว์เหล่านี้เมื่อยังเป็นมนุษย์โกงเงินส่วนรวมยักยอกทรัพย์ที่ประชาชนร่วมกันบริจาคสร้างพยานเท็จเพื่อเอาทรัพย์เข้าตนเองด้วยความทุจริตเช่นนี้จึงต้องมาร้องไห้ดิ้นรนอยู่ในหลุมถ่านเพลิงแล้วมาตาลีก็ขับรถต่อไปเบื้องหน้าแดนที่5นรกหม้อโลหะเดือดพระราชาเห็นหม้อโลหะขนาดใหญ่ร้อนแดงลุกเป็นไฟทั่วทั้งใบสัตว์นรกถูกจับเอาเท้าขึ้นศีรษะลงโยนลงไปในหม้อโลหะเดือดนั้นพระราชาทรงสะดุ้งแล้วตรัสถามอีกว่าสัตว์เหล่านี้ทำบาปอะไรถึงต้องตกในหม้อเหล็กร้อนเช่นนี้มาตาลีตอบว่าสัตว์เหล่านี้เมื่อเป็นมนุษย์ด่าว่าดูหมิ่นทำร้ายสมณะหรือพราหมณ์ผู้มีศีลด้วยกรรมหยาบช้าเช่นนั้นจึงต้องตกในโลหะกุมพีนรกแล้วมาตาลีก็ขับราชรถต่อไปเบื้องหน้าแดนที่6พระเจ้าเนมิราชเห็นสัตว์นรกถูกผูกคอด้วยเชือกเหล็กร้อนแดงถูกดึงตัวขึ้นแล้วกัดศีรษะโยนล่างลงในน้ำเดือดพระองค์ทอดพระเนตรแล้วหวาดกลัวตรัสถามอีกว่าสัตว์เหล่านี้ทำบาปอะไรไว้จึงต้องถูกตัดศีรษะเช่นนี้มาตาลีตอบว่าสัตว์เหล่านี้เมื่อยังเป็นมนุษย์ฆ่าสัตว์จับนกจับสัตว์อื่นมาฆ่าด้วยกรรมการฆ่านั้นจึงต้องเสวยผลกรรมถูกตัดศีรษะเช่นเดียวกันแล้วมาตาลีก็ขับราชรถต่อไปเบื้องหน้านรกแดนที่7นรกแม่น้ำแกลบพระเจ้าเนมิราชเห็นแม่น้ำสายหนึ่งมีน้ำมากไร้ลินดูร่มเย็นน่าดื่มสัตว์นรกที่กำลังเร่าร้อนจากไฟทนความกระหายไม่ไหวจึงเดินเหยียบแผ่นดินเหล็กร้อนแดงลงไปหวังจะดื่มน้ำแต่ทันทีที่เข้าใกล้ฝั่งแม่น้ำทั้งสองลุกเป็นไฟน้ำที่ควรดื่มกลายเป็นแกลบแก่ไฟเผาไหม้ร่างกายภายในสัตว์นรกร้อนทนไม่ไหวประคองแขนทั้งสองร้องไห้ด้วยความทุกข์พระเจ้าเนมิราชตรัสถามว่าสัตว์เหล่านี้ทำบาปอะไรน้ำจึงกลายเป็นแกลบเช่นนี้มาตาลีทูลตอบว่าสัตว์เหล่านี้เมื่อยังเป็นมนุษย์ค้าขายไม่ซื่อสัตย์ขายข้าวดีแต่ผสมแกลบทรายหลอกผู้ซื้อเพื่อเอากำไรเมื่อเคยเอาของปลอมปนให้ผู้อื่นผลกรรมนั้นจึงทำให้น้ำกลายเป็นแกลบสำหรับตนแล้วมาตาลีก็ขับราชรถต่อไปเบื้องหน้านรกแดนที่8เห็นสัตว์นรก
ถูกล้อมเหมือนนายพรานล้อมสัตว์นายนิรยาบาลใช้ลูกศรหอกแทงเข้าที่ร่างกายจนพรุนพระราชาทรงสะดุ้งแล้วตรัสถามว่าสัตว์เหล่านี้ทำบาปอะไรจึงถูกแทงเช่นนี้มาตาลีตอบว่าสัตว์เหล่านี้เมื่อเป็นมนุษย์ลักขโมยเอาทรัพย์ที่เจ้าของไม่ได้ให้ขโมยข้าวเงินทองสัตว์เลี้ยงหลอกลวงเอาทรัพย์มาเลี้ยงชีพเพราะเคยถือเอาของผู้อื่นจึงต้องถูกแทงทรมานเช่นนี้มาตาลีพาราชรสต่อไปอีกอย่างแดนนรกที่ 9พระราชาเห็นสัตว์นรกบางพวกถูกผูกคอด้วยเชือกเหล็กร้อนล้มลงบนพื้นเหล็กไฟถูกฟันถูกทุบจนร่างแหลกเป็นชิ้นๆพระองค์ตรัสถามอีกว่าสัตว์เหล่านี้ทำบาปอะไรจึงถูกตัดเป็นชิ้นๆเช่นนี้มาตาลีตอบว่าสัตว์เหล่านี้เมื่อยังเป็นมนุษย์ฆ่าแกะฆ่าสัตว์เลี้ยงเพื่อนำเนื้อไปขายโดยกรรมการฆ่าจึงต้องเสวยผลถูกตัดเป็นชิ้นๆเช่นเดียวกันมาตาลีเทพสารถีพารถไปยังนรกแดนที่ 10พระเจ้าเนมิราชเห็นสัตว์นรกกำลังกินมูดและคูดเต็มไปด้วยของสกปรกกลิ่นเหม็นสัตว์นรกหิวโหยอย่างหนักทนความหิวไม่ได้จึงต้องกินของโสโครกนั้นเป็นอาหารพระราชาทรงสะดุ้งกลัวแล้วตรัสถามว่าสัตว์เหล่านี้ทำบาปอะไรจึงต้องมีของสกปรกเป็นอาหารมาตาลีตอบว่าสัตว์เหล่านี้เมื่อยังเป็นมนุษย์ชอบเบียดเบียนผู้อื่นทำให้มิตรสหายเดือดร้อนทรยศคนที่ไว้ใจตนยินอยู่ในบ้านเขาแต่เบื้องหลังกลับทำร้ายเขาเพราะประทุษร้ายมิตรจึงต้องเสวยผลกรรมกินของโสโครกเช่นนี้มาตาลีพารถไปอีกแห่งเป็นแดนนรกที่ 11พระราชาเห็นห้วงน้ำเต็มไปด้วยเลือดและหนองเหม็นเน่าฟุ้งกระจายสัตว์นรกถูกไฟเผาจนกระหายน้ำจึงต้องดื่มเลือดและหนองนั้นแทนน้ำพระเจ้าเนมิราชตรัสถามอีกว่าสัตว์เหล่านี้ทำบาปอะไรมาตาลีตอบว่าสัตว์เหล่านี้เมื่อยังเป็นมนุษย์ฆ่าบิดามารดาหรือฆ่าพระอรหันต์ทำบาปหนักขั้นร้ายแรงที่สุดโดยกรรมอันหนักหนาเช่นนี้จึงต้องเสวยผลกรรมมีเลือดและหนองเป็นอาหารมาตาลีพารถต่อไปยังแดนนรกที่ 12พระราชาเห็นสัตว์นรกถูกเกี่ยวลิ้นด้วยเบ็ดเหล็กร้อนแดงถูกลากมาล้มบนพื้นเหล็กร้อนแล้วใช้ขอเหล็กสับร่างสัตว์นรกดิ้นรนเหมือนปลาโดนโยนขึ้นบกร้องไห้ทนทุกข์ไม่ได้พระราชาทรงถามว่าสัตว์เหล่านี้ทำบาปอะไรมาตาลีตอบว่าสัตว์เหล่านี้เมื่อยังเป็นมนุษย์ทำหน้าที่ประเมินราคาตัดราคาโดยไม่เป็นธรรมโกงการซื้อขายปกปิดความจริงเพื่อเอาประโยชน์เข้าตนเพราะหลอกลวงผู้อื่นจึงต้องมากลืนเบ็ดเสียเองแล้วราชรถทิพย์ก็มาถึงแดนนรกที่ 13พระเจ้าเนมิราชเห็นหญิงนรกจำนวนมากร่างกายแตกเป็นแผลทั่วตัวเปรอะเปื้อนเลือดและหนองมีแมลงวันตอมบางตนเหมือนศีรษะขาดพวกนางจมอยู่ในแผ่นดินเหล็กร้อนแดงลึกถึงเพียงเอวทันใดนั้นภูเขาไฟลุกโพลงจาก4 ทิศกลิ้งเข้ามาบดร่างพวกนางจนแหลกละเอียดเมื่อภูเขากลิ้งผ่านไปร่างก็กลับปรากฏอีกแล้วถูกบดซ้ำอีกครั้งหญิงนรกเหล่านั้นร้องไห้ทนทุกข์อย่างหนักพระเจ้าเนมิราชทรงหวาดกลัวจึงตรัสถามว่าหญิงเหล่านี้ทำบาปอะไรมาตาลีตอบว่าหญิงเหล่านี้เมื่อยังเป็นมนุษย์เป็นกุลสตรีแต่ประพฤติไม่สำรวมละทิ้งสามีของตนคบชูด้วยความยินดีและความเล่นสนุกจึงต้องเสวยผลกรรมถูกภูเขาไฟบดซ้ำแล้วซ้ำเล่ามาตาลีพารถไปนรกแดนที่ 14พระเจ้าเนมิราชเห็นสัตว์นรกถูกแทงต้อนแล้วจับเอาเท้าขึ้นหัวลงโยนลงในบ่อฐานเพลิงใหญ่พระองค์ตรัสถามว่าสัตว์เหล่านี้ทำบาปอะไรมาตาลีตอบว่าสัตว์เหล่านี้เมื่อยังเป็นมนุษย์ล่วงเกินภรรยาของผู้อื่นขโมยของรักของหวงของคนอื่นจึงต้องตกนรกเสวยทุกข์ยาวนานมาตาลีพารถไปยังนรกแดนที่ 15พระเจ้าเนมิราชเห็นสัตว์นรกหลากหลายรูปร่างแตกประหลาดเสวยทุกข์อย่างรุนแรงพระองค์ตรัสถามอีกว่าสัตว์เหล่านี้ทำบาปอะไรจึงต้องทุกข์หนักเช่นนี้มาตาลีตอบว่าสัตว์เหล่านี้เมื่อยังเป็นมนุษย์มีความเห็นผิดมิจฉาทิฏฐิเชื่อว่าทำดีไม่มีผลทำชั่วไม่มีผล
และยังชักชวนผู้อื่นให้เชื่อผิดเช่นตนด้วยความเห็นผิดร้ายแรงเช่นนี้จึงต้องเสวยทุกข์หนักยิ่งในนรกระหว่างนั้นเองท้าวสักกะเทวราชและเหล่าเทพกำลังรอพระเจ้าเนมิราชอยู่ท้าวสักกะเทวราชเห็นว่านานเกินไปจึงส่องทิพยเนตรดูก็ทรงดำริว่าหากมาตาลีแสดงนรกทั้งหมดต่อไปอายุไขของพระเจ้าเนมิราชอาจหมดเสียก่อนเพราะเวลาบนโลกมนุษย์กับในนรกสวรรค์ต่างกันจึงส่งเทพบุตรองค์หนึ่งไปบอกมาตาลีว่าจงรีบเชิญพระเจ้าเนมิราชขึ้นมาสวรรค์โดยเร็วเทพบุตรองค์นั้นก็มาปรากฏกายตรงหน้ามาตาลีจึงทูลพระเนมิราชว่าพระองค์ทรงเห็นแล้วว่าผู้ทำบาปย่อมได้รับผลเช่นไรบัดนี้ขอเสด็จไปยังสำนักท้าวสักกะเทวราชเถิดแล้วมาตาลีเทพสารถีก็ขับรถมุ่งไปเทวโลกเมื่อพระเจ้าเนมิราชเสด็จถึงเทวโลกพระองค์ทอดพระเนตรเห็นวิมานใหญ่ลอยอยู่กลางอากาศวิมานนั้นมี5 ยอดทำด้วยแก้วมณีประดับตกแต่งงดงามทุกส่วนมีสวนอุทยานและสระโบกขรณีมีต้นกัลปพฤกษ์ล้อมรอบภายในวิมานมีเทพธิดานั่งอยู่บนแท่นบรรทมมีหมู่อักษร1,001รายล้อมพระเจ้าเนมิราชทอดพระเนตรแล้วเกิดความปลื้มใจจึงตรัสถามมาตาลีว่าเทพธิดานี้ทำบุญอะไรไว้จึงได้วิมานงดงามและเสวยสุขในสวรรค์เช่นนี้มาตาลีเทพสารถีทูลว่าเทพธิดานี้ชื่อวารุณีเมื่อยังเป็นมนุษย์นางเป็นเพียงทาสีเกิดในเรือนของพราหมณ์แม้ฐานะต่ำแต่นางมีจิตศรัทธาอย่างยิ่งเมื่อเห็นภิกษุมาบิณฑบาตนางรีบเชิญให้นั่งต้อนรับด้วยความเคารพถวายอาหารและของเล็กน้อยจากของตนเองนางทำทานด้วยความเต็มใจโดยบุญเล็กน้อยแต่บริสุทธิ์นั้นจึงได้มาเกิดเป็นเทพธิดาเสวยสุขอยู่ในวิมานใหญ่เช่นนี้หลังจากนั้นมาตาลีเทพสารถีพารถต่อไปพระเจ้าเนมิราชทอดพระเนตรเห็นวิมานทอง7 หลังส่องแสงสว่างไสวงดงามดุจแสงอาทิตย์อ่อนๆในวิมานนั้นมีเทพบุตรองค์หนึ่งมีรัศมีรุ่งเรืองประดับเครื่องประดับครบถ้วนมีหมู่เทพธิดารายล้อมพระเจ้าเนมิราชเห็นแล้วเกิดความปลื้มใจจึงตรัสถามมาตาลีว่าเทพบุตรองค์นี้ทำบุญอะไรไว้จึงได้เสวยสุขอยู่ในวิมานทองถึง7 หลังเช่นนี้มาตาลีทูลตอบว่าเทพบุตรองค์นี้เมื่อยังเป็นมนุษย์เป็นขหบดีชื่อโสนทินนะท่านเป็นผู้ใจกว้างสิ่งที่ท่านทำไว้คือสร้างวิหาร7 หลังบำรุงดูแลภิกษุในวิหารเหล่านั้นด้วยความเคารพโดยจิตเลื่อมใสจริงและยังรักษาอุโบสถศีล8ในวันพระเป็นผู้สำรวมในศีลสม่ำเสมอและรู้จักแบ่งปันทรัพย์อย่างถูกต้องจึงได้มาเกิดเป็นเทพบุตรเสวยสุขในวิมานทอง7 หลังมาตาลีเทพสารถีก็พารถต่อไปพระเจ้าเนมิราชทอดพระเนตรเห็นวิมานแก้วผลึกขนาดใหญ่ลักษณะของวิมานนั้นสูงถึง25 โยชน์มีเสาแก้ว7 ประการหลายร้อยต้นมีสวนและป่าดอกไม้นานาชนิดมีสระโบกขรณีน่ารื่นรมย์ภายในเต็มไปด้วยหมู่อัปสรจำนวนมากชำนาญในการฟ้อนรำขับร้องและบรรเลงดนตรีพระเจ้าเนมิราชทอดพระเนตรแล้วตรัสถามมาตาลีว่าอัปสรเหล่านี้ทำบุญอะไรไว้จึงได้มาเสวยสุขในวิมานแก้วอันงดงามเช่นนี้มาตาลีทูลตอบว่าอัปสรเหล่านี้เมื่อยังอยู่ในมนุษย์โลกเป็นอุบาสิกาผู้มีศีลพวกนางยินดีในการให้ทานมีจิตศรัทธาสม่ำเสมอตั้งมั่นในความสัตย์ไม่ประมาทในการรักษาอุโบสถศีลสำรวมกายวาจาใจรู้จักแบ่งปันทานอย่างเหมาะสมโดยบุญทั้งศีลและทานถึงได้มาเกิดเป็นอัปสรเสวยสุขในวิมานแก้วผลึกอันรุ่งเรืองแล้วมาตาลีก็ขับราชรถผ่านวิมานแห่งหนึ่งตัววิมานเปล่งประกายดุจภูเขาแก้วสว่างไสวไปทั่วบริเวณภายในเต็มไปด้วยเสียงดนตรีทิพย์เหล่าเทพบุตรและอัปสราฟ้อนรำขับร้องอย่างรื่นเริงพระเจ้าเนมิราชทอดพระเนตรเห็นแล้วทรงปิติอย่างยิ่งตรัสว่าเทพบุตรเหล่านี้ทำบุญอะไรไว้จึงได้มาเสวยสุขอยู่ในวิมานอันรุ่งเรืองเช่นนี้มาตาลีจึงทูลตอบว่าเทพบุตรเหล่านี้เมื่อครั้งเป็นมนุษย์เป็นอุบาสกผู้มีศีลในกรุงพาราณสีในสมัยพระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้า
พวกเขาได้ร่วมใจกันทำบุญหลายประการ เช่น สร้างอาราม ขุดบ่อน้ำ สระน้ำ สร้างสะพานให้ผู้คนใช้ บำรุงพระอรหันต์ด้วยความเคารพ ถวายเสนาสนะ รักษาอุโบสถศีล 8 ในวันสำคัญ สำรวมในศีล และให้ทานด้วยใจเลื่อมใส โดยอานิสงส์แห่งบุญเหล่านี้จึงได้มาบังเกิดเป็นเทพบุตรเสวยสุขในวิมานแก้วมณีอันงดงาม จนในที่สุดมาตาลีเทพสารถีพาราชรถต่อไปจนถึงเทวสภา ลักษณะงดงามมาก มาตาลีกล่าวว่าที่นี่คือที่ประชุมของเหล่าเทพมีท้าวสักกะเทวราชเป็นประธาน ใช้ปรึกษาเรื่องประโยชน์ของเทวดาและมนุษย์เหล่าเทวดาทั้งหลายทราบว่าพระเจ้าเนมิราชเสด็จมาถึงแล้วต่างถือดอกไม้ทิพย์ของบูชาออกมาต้อนรับตั้งแต่ประตูท้าวสักกะเทวราชเชิญให้ประทับบนทิพยอาสน์และเสวยทิพยสุขที่บนสวรรค์แห่งนี้ด้วยกันพระเจ้าเนมิราชตรัสตอบอย่างน่าประทับใจว่าสิ่งที่ได้มาเพราะผู้อื่นให้เปรียบเหมือนของที่ยืมมาไม่ใช่ของแท้ของตนบุญที่เราทำเองต่างหากคือทรัพย์ที่จะติดตามเราไปพระองค์จึงกล่าวว่าจะกลับไปทำบุญในโลกมนุษย์จะทำทานรักษาศีลสำรวมกายวาจาใจเพราะบุญที่ทำเองให้ผลแน่นอนและไม่เดือดร้อนภายหลังพระเจ้าเนมิราชประทับอยู่ในเทวโลกทรงแสดงธรรมแก่เหล่าเทพราว7 วันในโลกมนุษย์ทำให้เทพทั้งหลายเกิดความยินดีและพระเจ้าเนมิราชทรงกล่าวขอบคุณมาตาลีว่ามาตาลีมีอุปการะมากเพราะแสดงให้เราเห็นทั้งผลบุญและผลบาปหลังจากนั้นท้าวสักกะเทวราชจึงให้มาตาลีพาพระเจ้าเนมิราชไปส่งยังกรุงมิถิลาประชาชนชาวเมืองก็ดีใจยิ่งที่พระราชาของตนกลับมาแล้วพระองค์ทรงเล่าเรื่องสวรรค์และนรกให้ชาวเมืองฟังและตรัสสอนว่าท่านทั้งหลายจงทำบุญแล้วจะได้ไปเกิดในเทวโลกเช่นกันพระเจ้าเนมิราชก็ปฏิบัติธรรมและครองราชสมบัติเรื่อยมาจนวันหนึ่งเจ้าพนักงานภูษามาลากราบทูลว่าพระเกศาของพระองค์เริ่มงอกพระเจ้าเนมิราชให้ถอนผมงอกทรงทอดพระเนตรแล้วเกิดความสลดตรัสว่าผมงอกคือเทวทูตบอกว่าความหนุ่มได้ผ่านไปแล้วถึงเวลาบวชแล้วพระองค์จึงมอบราชสมบัติให้พระโอรสแล้วออกผนวดเจริญพรหมวิหาร4เรื่อยมาจนสิ้นอายุไขสุดท้ายก็ได้ไปบังเกิดในพรหมโลกค่ะพระพุทธเจ้าทรงสรุปเรื่องราวนี้ว่าในอดีตชาตินั้นท้าวสักกะเทวราชคือพระอนุรุทธะมาตาลีคือพระอานนท์กษัตริย์ 84,000 องค์คือพุทธบริษัทพระเจ้าเนมิราชคือองค์พระพุทธเจ้านั่นเองค่ะทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวของเนมิราชชาดกบำเพ็ญอธิษฐานบารมีเรื่องราวที่ 4 ของทศชาติชาดกหากมีข้อมูลใดตกหล่นหรือขาดตกบกพร่องไปก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไม่ให้พลาดการแจ้งเตือนจากเทพด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ